เรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับเช้าวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนสัมผัสได้ลมถึงสภาพอากาศเย็นเลยที่เปลี่ยนแปลงคือหน้าหนาวมาแล้วชัดมากนะครับแต่ว่าที่อุบลราชธานีมีปัญหาหนักครับเพราะว่าลมแรงถึงขนาดเครื่องบินไม่สามารถร่อนลงที่สนามบินได้คนเป็นพันคนตกค้างตอนเย็นเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นบ้างแล้วนะครับแต่ว่าลมมันแรงถึง20น็อตในขณะที่ปกติแล้วลมของสนามบินนะครับถ้าจะแรง 12-13 น็อตยังพอลงได้แต่ว่าที่อุบลราชธานีไปถึง20น็อตทำให้การบินทำไม่ได้ตามปกติสุดท้ายเครื่องดีเลย์และมีผู้โดยสารตกค้างเยอะมากทีเดียวนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับดูสภาพลมดูอย่างนี้อาจจะไม่รู้สึกนะแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าลมแรงมากถึงขนาดว่าเครื่องบินที่จะเข้ากรุงเทพ11โมงเช้ายาวไปจนถึง4โมงเย็นทั้งหมด6เที่ยวบินขึ้นและบินลงไม่ได้เลยครับเพราะว่าได้รับแจ้งว่าสภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักเครื่องที่มาจากดอนเมืองก็ลงไม่ได้นั่นแปลว่าก็ไม่มีเครื่องที่จะบินกลับมาที่กรุงเทพเหมือนกันผู้อำนวยการท่าอากาศยานอุบลราชธานีบอกว่าลมกันโชกแรงที่บริเวณหัวทางวิ่งครับเพราะฉะนั้นการบินลงที่อุบลราชธานีทำไม่ได้บางเครื่องต้องไปลงที่อื่นอย่างเช่นขอนแก่น101บางลำต้องบินกลับไปต้นทางเพราะว่าลมที่สนามบินอุบลราชธานีแรงเกินกว่า20น็อตครับเนื่องจากความเร็วลมที่เกิดขึ้นที่ท่าอุบลเนี่ยความเร็วลมเกินกว่า20น็อตนะครับซึ่งโดยมาตรฐานการบินขึ้นลงของอากาศยานนั้นจะต้องไม่เกินประมาณ12-13น็อตนะครับดังนั้นการที่มีความเร็วลมสูงเกินกว่าเกณฑ์ที่เครื่องจะรับได้ด้านความปลอดภัยนะครับกัปตันจึงไม่ต้องนำเครื่องนำผู้โดยสารไปลงยังสนามบินสำรองนะครับหรือไม่ก็บินกลับไปยังสนามบินต้นทางนะครับทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นประการสำคัญครับนะคะก็เรียกได้ว่ามีเที่ยวบินที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด6สายการบินด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวตั้งแต่ 11:15 นาทีของสายการบินไลออนแอร์นะคะเที่ยง15ของสายการบินนกแอร์เที่ยง20ของสายการบินไทยสมายนะคะแล้วก็ช่วงเวลา 14 นาฬิกาของสายการบินไลออนแอร์นกแอร์อีกนะคะคือได้รับผลกระทบกันเนี่ยเยอะแยะเลยผู้โดยสารตกค้างกันเยอะมากเลยนะคะแล้วทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยเขาก็พยากรณ์อากาศ7วันข้างหน้าด้วยนะ30-5 พฤศจิกายนนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีอากาศเย็นแล้วก็ลมแรงด้วยอุณหภูมิจะลดลงอีกนะคะ 2-4 องศาเซลเซียสค่ะเว้นวันที่5พฤศจิกายนเขาบอกว่าอันเนี้ยจะมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ด้วยนะคะล่าสุดนกแอร์ลงจอดที่อุบลได้แล้วนะครับตอน 16:50 นาทีและก็บินกลับมาที่ดอนเมืองได้ตอน 17:40 แล้วนะครับ